ยำแซลมอนยำปูม้าดีๆปูไข่ดองอันนี้เอากลับบ้านปูม้ากินนี่ที่ว่าจะซื้ออะไรหรือไม่ซื้ออะไรก็ต้องเดินใส่กล่องกลับบ้านนะคะยำเลยครับยำไข่แมงดาโอ้ทั้งตัวเลยเหรอส่วนหนึ่งอ๋อ1 ชุดอ๋อที่นี่มียำไข่แมงดาด้วยนะอ๋อเขาจะเขี่ยใส่นะแต่ถ้าทั้งตัวนี่รู้สึกว่าจะ500นะมันเป็นไซส์ใหญ่นะพร้อมเครื่องยำเรียบร้อยว่าไหน
ข่แมงดา100 บาทนะครับยำปูม้ายำปูม้ากุ้งสด2 อย่างแล้วครับ3 อย่าง 150ครับ อันที่3 อย่างเหรอ ใช่ครับ อ๋อนี่3 อย่างนะ150 บาทนะ ถ้าอย่างเดียว80ได้แล้ว 2 ทีก็จะหมดแล้วพอ2 ทีก็จะหมดแล้วยำไข่แมงดา100 บาทร้อยเดียวใช่ไหม
ร้อยเดียวครับ ร้อยเดียว เป็นอะไรได้บ้างครับ เอาหอยอะแบบวันนั้นเอาใส่กล่องจะรับประทานตรงนี้เอาแบบร้อย80แต่เอาเยอะๆอยากได้ผัวค่ะอยากได้เลยค่ะผัดใหม่หรือเปล่าวะนะตอนนั้นเจนอยู่ตรงนี้นะไม่มันก็วนอยู่แบบนี้แหละอะไรยำปูม้าไข่ค่ะ อันนี้เลยนี่ก่อนครับ ไข่แมงดา ยำปูม้าครับโอ้ยำไข่แมงดานะ เป็นไก่เลยมากับบ้านค่ะ
มันเป็นอะไรมันดองนะยำกันยาวๆแล้วครับร้านดีๆปูไข่ดองนะฮะตลาดเซฟวันนะครับก็เพื่อได้ชมบรรยากาศนะยามเย็นนะครับที่เมืองโคราชนะคึกคักแบบนี้กันทุกวันนะฮะนอกจากวันที่ฝนตกนะจะพ่อค้าแม่ค้าก็อาจจะไม่มาขายกันนะเนื่องจากอยู่ที่บริเวณกลางแจ้งนะกระพุนกุ้งสุก เท่าไหร่ ไม่ต้องพอน้ำพึ่งใส่ไป4 ตัวเอาเท่าไหร่ล่ะเอาไปให้หมดเลยเนี่ยลูกของกระเป๋าเกินมากเนาะเฮ้ยแรงไปยำกันยาวๆนะยำโดยน้องอะไรครับ อะไรนะ น้องอะไรครับ ปอ ฮะ ปอย ำโดยน้องปอนะโอ้โหฝีมือนะฮะกินยำหอมยั่วยวนใจเหลือเกินนะตลาดเซฟวันนะร้านดีๆปูไข่ดองขอบคุณที่ติดตามชมครับอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะฮะก็ขายกันทุกวันนะครับที่นี่นะสวัสดีครับ